อัปเดตล่าสุด 23 กรกฎาคม พายุวิภาได้สลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยในวันนี้ ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำ บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนจะตกหนักถึงหนักมาก ภาคกลาง ภาคตะวันออก ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนตกหนักต่อเนื่อง อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคกลางฝั่งตะวันตก ภาคเหนือด้านหน้าเทือกเขา และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เตรียมรับมือ